สวัสดีครับผมชื่อป๊อปนะครับตลอดชีวิตของผมนั้นมีบ้างที่เคยเจอเรื่องราวที่หาคำตอบไม่ได้หรืออาจจะหมายถึงผีอะไรทำนองนั้นแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้จะใช่ผีและวิญญาณหรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเรื่องของคุณไสยหรือการทำของใส่กันเสียมากกว่าเอาเป็นว่าผมขอเล่าเรื่องของผมเลยก็แล้วกันนะครับเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วผมได้ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านก่อนจะย้ายกลับขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพและได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่ห้องพักในคอนโดห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องสุดท้ายติดกับบันไดหนีไฟช่วงแรกๆที่ผมเข้าไปอยู่ก็ปกติดีครับไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งวันหนึ่งที่ผมออกจากห้องไปทำงานผมก็ได้เห็นว่าห้องตรงข้ามมีการเอายันมาติดไว้ที่หน้าประตูห้องผมเองก็แปลกใจมากที่จู่ๆก็เอามาติดไว้แต่หลังจากนั้นแค่วันเดียวผมก็รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับเป็นประจำเหมือนกับทุกวันเพราะผมพักอยู่ไกลจากที่ทำงานมากๆก็เลยมักจะกลับมาถึงห้องตอนดึกๆในช่วงประมาณ 3-4 ทุ่มและในวันนั้นผมก็กลับมาถึงห้องเกือบจะ4 ทุ่มแล้วแต่ระหว่างที่กำลังเดินไปตามทางเดินผมก็มองเห็นเหมือนเงาของใครบางคนเดินหายเข้าไปทางฝั่งห้องของผมแวบๆผมจึงรีบวิ่งไปดูรีบจับลูกบิดประตูเปิดเพราะคิดว่าเป็นขโมยแต่ปรากฏว่าประตูก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิมอีกอย่างแม่กุญแจที่ผมคล้องเอาไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมด้วยผมตกใจนิดหน่อยและคิดว่าอาจจะเพลียจากการทำงานเลยพยายามไม่คิดอะไรต่อหลังจากเข้าห้องมาได้ผมก็พักผ่อนกินข้าวอาบน้ำและเตรียมตัวเข้านอนซึ่งปกติแล้วเวลาที่ผมอยู่คนเดียวผมมักจะไม่ค่อยเปิดไฟให้สว่างไปทั่วทั้งห้องจนผมอาบน้ำเสร็จและกำลังจะเดินเข้าห้องนอนที่ผมไม่ได้เปิดไฟไว้แสงสลัวๆจากห้องน้ำทำให้สายตาของผมเห็นเหมือนร่างหรือเงาที่เหมือนกับคนยืนอยู่ในห้องนอนและกำลังจ้องมาที่ผมบอกตรงๆว่าผมถึงกับชะงักและงงมากๆรีบหันไปดูประตูห้องของตัวเองว่าล็อกไว้ดีหรือเปล่าซึ่งทุกอย่างก็ปกติลูกโซ่ที่ประตูก็ถูกคล้องเอาไว้เหมือนเดิมผมจึงเปิดประตูกระจกบานเลื่อนช้าๆรีบเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟในห้องนอนให้สว่างแต่กลับไม่มีใครหรืออะไรแบบที่ผมเห็นก่อนหน้านี้ผมเริ่มรู้สึกกังวลกับสิ่งที่เจอติดกันในช่วงเวลาที่ไม่ห่างกันมากถึง2 ครั้งแต่ก็พยายามที่จะไม่คิดอะไรเหมือนเดิมครับเพราะวันพรุ่งนี้ผมต้องตื่นไปทำงานแต่เช้าไม่ควรจะมีอะไรที่มาทำให้คิดมากผมจึงรีบแต่งตัวปิดไฟและเข้านอนในช่วงเวลาใกล้ๆจะเที่ยงคืนเหมือนอย่างที่เคยทำทุกวันในช่วงวันทำงานแต่ในคืนนั้นตอนที่ไฟดับมืดสนิทไปหมดแล้วผมกลับนอนไม่หลับทั้งที่ปกติผมจะหลับค่อนข้างง่ายเพราะความเหนื่อยจากการทำงานและเรื่องที่ต้องเจอมาตลอดทั้งวันแต่คืนนั้นมันกลับไม่เป็นแบบนั้นเลยผมนอนพลิกไปพลิกมาจนลืมตาตื่นขึ้นผมกล้าสาบานเลยครับว่าในความมืดนั้นผมเห็นร่างที่เป็นเหมือนเงาคล้ายกับคนลอยอยู่กลางอากาศและลอยวนอยู่รอบๆตัวของผมก่อนที่มันจะค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ผมรีบเอื้อมมือไปเปิดไฟที่หัวเตียงแต่มันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมผมจึงตัดสินใจลุกขึ้นนั่งและเริ่มสวดมนต์หวังให้ใจของตัวเองสงบลงบ้างแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นเลยเพราะตอนที่ผมกำลังหลับตาสวดมนต์อยู่นั้นผมก็รู้สึกได้ถึงสัมผัสที่คล้ายกับการเอานิ้วมาจิ้มหรือแตะที่หัวไหล่ของผมเบาๆพร้อมกับเสียงพูดที่ผมแน่ใจมากว่าตัวเองได้ยินอย่างชัดเจนสวดอะไรเหรอสวดด้วยคนสิเสียงพูดที่ว่านั้นทำเอาผมสะดุ้งจนรีบลืมตาทั้งที่ยังเปิดไฟหัวเตียงอยู่ในคราวนี้ผมกลับเห็นเหมือนหน้าของใครบางคนที่เป็นผู้ชายยื่นเข้ามาหาผมและยิ้มให้นั่นเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวมากๆครับผมตกใจจนหงายหลังล้มไปที่ปลายเตียงก่อนจะพยายามลุกขึ้นและออกไปจากห้องนอน
ในตอนนั้นผมคิดอะไรไม่ออกก็เลยหยิบกุญแจห้องและกุญแจรถออกไปจากห้องตอนที่ผมเปิดประตูออกไปผมก็ได้เจอผู้หญิงที่อยู่ห้องฝั่งตรงข้ามกับผมเหมือนว่าเธอตั้งใจเปิดประตูออกมาดูในสิ่งที่ผมเจอแต่พอเธอเห็นผมเธอก็ตกใจและรีบปิดประตูกลับเข้าห้องไปในใจของผมตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าเธอเป็นสาเหตุของเรื่องที่ผมต้องเจอทั้งหมดผมตัดสินใจลงไปนอนในรถของตัวเองจนถึงเช้าก่อนจะกลับขึ้นมาที่ห้องของตัวเองในตอนที่ฟ้าเริ่มสว่างแล้วสิ่งที่ผมเจอเมื่อคืนทำให้ผมกล้ากลัวที่จะเข้าห้องของตัวเองอยู่สักพักแต่สุดท้ายผมก็กลับเข้าไปในห้องเพื่อเตรียมตัวและออกจากห้องไปทำงานเหมือนเดิมในคืนต่อมาผมต้องบอกเลยครับว่าผมเจอเหตุการณ์แบบเดิมไม่มีผิดจนผมทนไม่ไหวต้องโทรไปเล่าและปรึกษากับรุ่นพี่ที่ทำงานที่ผมรู้จักคนหนึ่งรุ่นพี่ก็บอกให้ผมใจเย็นๆก่อนซึ่งผมก็พอจะเข้าใจนะครับว่าถ้าใครได้ฟังเรื่องที่ผมเล่าก็ต้องตกใจกันทั้งนั้นเพราะว่ามันแทบจะไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นจริงซึ่งห้องนี้ก่อนหน้านั้นหลายเดือนที่ผมอยู่มานานก็ไม่เป็นไรแต่กลับเพิ่งมาเจอเหตุการณ์แปลกๆรุ่นพี่ที่ทำงานก็พยายามให้ผมคิดในแง่ดีว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับห้องตรงข้ามแต่ในความคิดของผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องเกี่ยวข้องกันแน่ๆเลยตัดสินใจไปเคาะประตูห้องตรงข้ามเพื่อจะหาความจริงว่าเธอได้ทำอะไรหรือเปล่าแต่เคาะเท่าไหร่เธอก็ไม่ยอมเปิดทั้งที่ผมมั่นใจว่าเธออยู่ในห้องผมกลับมาที่ห้องของตัวเองเปิดไฟให้สว่างทั่วทั้งห้องและใช้ผ้าห่มคลุมเพื่อปิดแสงให้ตัวเองนอนหลับได้แต่ดูเหมือนว่ามันจะหนักกว่าเดิมครับผมรู้สึกได้เลยว่ามีบางอย่างอยู่นอกผ้าห่มมันเป็นเงาคล้ายกับคนเหมือนเดิมมันอยู่นอกผ้าห่มบางๆที่ผมมองทะลุไปเห็นข้างนอกได้บางส่วนแล้วมันก็ใช้มือดึงผ้าห่มของผมให้ลอยออกไปจนผมต้องรีบเด้งตัวจากเตียงและออกจากห้องของตัวเองไปอีกครั้งผมลงไปตั้งสติข้างล่างตึกที่ผมอยู่ท่าทางของผมในตอนนั้นถ้าใครเห็นคงไม่กล้าจะเข้าใกล้อย่างแน่นอนและต้องคิดว่าผมอาจจะสติไม่ดีหรือกำลังจะระเบิดอารมณ์ออกมาบอกเลยว่าในตอนนั้นผมสติหลุดแบบสุดๆผมเลยตัดสินใจโทรไปหาแม่ในกลางดึกโชคดีมากที่แม่ของผมรับสายทั้งที่ปกติแล้วถ้าเป็นช่วงกลางดึกแม่ของผมแทบจะไม่รับสายเลยเพราะแม่มักจะปิดเสียงมือถือเอาไว้ผมเล่าให้แม่ฟังด้วยความกลัวจนแม่ผมเองก็รู้สึกตื่นกลัวไปด้วยแม่บอกกับผมว่าให้รอและอย่าเพิ่งกลับขึ้นห้องไปอีกเพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในห้องของผมมันคืออะไรโชคดีที่วันต่อมาเป็นวันหยุดทำงานผมเลยตัดสินใจไปเช่าโรงแรมเพื่อนอนก่อนในคืนนั้นเพราะถ้าผมไม่ได้นอนเลยก็คงจะเหนื่อยล้าไปมากกว่านี้ช่วงบ่ายของวันถัดมาแม่ก็โทรมาหาผมและเล่าให้ฟังว่าแม่ไปหาหมอซึ่งในที่นี้ผมก็พอจะเข้าใจนะครับว่าน่าจะเป็นหมอผีหรืออะไรสักอย่างที่สามารถจะดูเรื่องที่เกิดขึ้นกับผมได้แม่บอกกับผมว่ามีใครบางคนทำของบางอย่างซึ่งน่าจะให้ผีมาที่ห้องที่ผมพักอยู่อย่างแน่นอนผมเลยตัดสินใจเล่าเรื่องเกี่ยวกับห้องตรงข้ามให้แม่ฟังเพิ่มเติมผู้หญิงใช่ไหมผมตกใจเล็กน้อยที่แม่รู้ว่าห้องตรงข้ามเป็นผู้หญิงทั้งที่ผมไม่เคยเล่าเรื่องห้องตรงข้ามให้แม่ฟังเลยอันที่จริงก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะเล่าเพราะมันไม่ได้มีอะไรจนมีเรื่องนี้ขึ้นมาแม่จะขึ้นไปหาพรุ่งนี้จะเอาของไปไว้ที่ห้องอดทนหน่อยนะและก็เป็นอีกคืนที่ผมต้องเช่าโรงแรมนอนต่อแต่ดันมีงานด่วนที่ผมต้องส่งซึ่งคอมพิวเตอร์ที่ผมมีนั้นเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะครับและผมก็ไม่มีแท็บเล็ตอะไรทั้งนั้นทำให้ผมต้องกลับเข้าไปที่ห้องในตอนดึกทั้งที่ผมไม่อยากจะเข้าไปเลยระหว่างทางเดินที่ผมต้องเดินไปที่ห้องผมก็เห็นผู้หญิงห้องตรงข้ามกำลังยืนทำอะไรบางอย่างที่หน้าห้องของผมเรียกเธอและรีบวิ่งเข้าไปหาแต่พอเธอรู้ตัวก็กลับเข้าห้องของตัวเองไปผ
ผมรู้สึกคิดผิดมากที่เรียกเธอผมจึงเคาะประตูห้องของเธอด้วยความโมโหเพราะเคาะเท่าไหร่เธอก็ไม่ยอมเปิดและไม่ยอมที่จะคุยกับผมจนทำให้ข้างห้องต้องเปิดประตูออกมาดูผมเลยต้องหยุดและขอโทษก่อนจะไขกุญแจเข้าห้องของตัวเองไปแต่ทันทีที่ผมเปิดประตูในความมืดนั้นผมเห็นเงาคล้ายคนยืนอยู่หลายคนมากจนผมเข่าอ่อนทรุดลงตรงนั้นเลยครับผมอึ้งจนตัวแข็งลุกไม่ไหวแต่พอตั้งสติได้ผมก็รวบรวมแรงที่มีอยู่เพื่อลุกขึ้นและเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์ไฟที่อยู่ในห้องซึ่งมันก็อยู่ใกล้กับประตูนั่นแหละผมเปิดไฟไปทั่วทั้งห้องเหมือนเดิมก่อนจะรีบเปิดคอมพิวเตอร์รีบจัดการส่งงานให้ที่ทำงานและคิดว่าไหนๆก็กลับมาแล้วผมน่าจะเอาเสื้อผ้าติดไปบางชุดเพื่อไว้เปลี่ยนระหว่างที่ผมอยู่ที่โรงแรมแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เว้นช่วงให้ผมได้หายใจเลยครับเพราะครั้งนี้แม้แต่ตอนที่ไฟในห้องยังเปิดอยู่มันก็โผล่ออกมาให้ผมเห็นครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นอย่างชัดเจนเต็มตาว่ามันมีลักษณะยังไงมันไม่ได้เหมือนในหนังหรือในละครที่ผมเคยดูไปซะทั้งหมดแต่สิ่งที่เหมือนกันคือผมรู้สึกเย็นเยือกขึ้นมาดื้อๆเวลาที่มันโผล่ออกมาผมยืนตัวแข็งจ้องมองร่างที่ผมคิดว่ามันคือผีหรือวิญญาณอะไรสักอย่างปากของผมก็ขยับท่องบทสวดมนต์ไปด้วยใบหน้าที่เคยยิ้มให้ผมเหมือนกับคืนแรกที่มันออกมาหลอกหลอนทำให้ผมตัดสินใจที่จะวิ่งหนีอย่างที่ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วว่าจะต้องเข้าใกล้มันมากแค่ไหนและสุดท้ายผมก็เข้าใกล้มันมากที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้ผมวิ่งทะลุตัวมันออกไปอย่างที่ไม่เคยคิดเลยครับว่าในชีวิตนี้จะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผมจริงๆพอผมออกมาจากห้องได้ก็รู้เลยว่าตัวเองเข่าอ่อนลมจับมีอาการคลื่นไส้เหมือนจะเป็นลมเหมือนกับว่าผมไม่มีแรงเลยจนผู้หญิงห้องตรงข้ามเปิดประตูออกมาเลยทำให้ผมพอจะมีแรงและสติกลับคืนมาบ้างขอโทษนะคะถ้าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาอยู่ในห้องก่อนก็ได้นะคะผมไม่รู้เลยว่าตัวเองตอบตกลงไปหรือเปล่าแต่มารู้ตัวอีกครั้งก็ตอนที่มาอยู่ในห้องของเธอแล้วเหมือนผมเป็นบ้าเลยครับไม่มีสติเลยสุดท้ายเธอก็ยอมเล่าความจริงให้ผมฟังสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดจากเธอเองเพราะเธอมีคนรักที่รักเธอมากเธอนอกใจเขาและเขาก็จบชีวิตของตัวเองลงพร้อมกับแลกด้วยการที่จะติดตามเธอไปจนกว่าชีวิตของเธอจะไม่มีลมหายใจแล้วครอบครัวของเธอเป็นคนเอายันมาติดไว้ให้และมันก็ไม่ไปกวนใจเธออีกแต่มันมาอยู่ที่ห้องของผมแทนเพราะยันนั้นสะท้อนกลับมาที่ห้องของผมและดูเหมือนว่ายันที่ครอบครัวเธอให้มามันจะไม่ได้แค่จัดการผีคนรักที่ตามเธอมาด้วยแต่มันกลับมีผีอื่นๆที่ตามมาดูแลเธอติดมาด้วยนั่นเองเธอรู้ดีว่ามันจะต้องมาเกิดกับผมเพราะเธอคิดว่าเธอเห็นและได้ยินในสิ่งที่เกิดขึ้นผมจำได้ดีครับว่าผมต่อว่าเธอไปเยอะและบอกว่ามันไม่ดีเลยที่ทำให้ผมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ทั้งที่ผมอยู่ของผมดีๆจนแม่เดินทางมาถึงผมก็ไปรับแม่ครับผมพาแม่ไปเจอเธอก่อนและให้เธอเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังแม่ของผมดุเธอหนักพอสมควรก่อนจะดึงเอายันที่หน้าประตูห้องของเธอออกโดยที่ไม่ถามเธอสักคำเธอดูตกใจมากแถมจะเข้ามาต่อว่าแม่ผมแต่ผมก็กันเอาไว้ทำให้เธอกลับเข้าห้องของตัวเองไปก่อนที่แม่จะเอาของที่หมอผีที่แม่รู้จักมาไว้ในห้องของผมไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อครับเพราะหลังจากนั้นผมก็ไม่เจออะไรอีกเลยส่วนห้องตรงข้ามผมเองก็ไม่รู้ว่าเธอย้ายออกไปตอนไหนรู้แต่ว่าคนที่มาอยู่ในตอนนี้เป็นคนเช่าคนอื่นและดูเหมือนว่าคนเช่าใหม่จะไม่ได้เจออะไรเลยเพราะก็อยู่มานานร่วมปีแล้วเรื่องราวของผมก็มีเท่านี้นะครับหวังว่ามันจะเป็นเรื่องผีที่สร้างความบันเทิงให้กับทุกคนได้แต่สำหรับผมสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้บันเทิงเลยสักนิดเดียวก็อย่างว่าแหละครับ
ถ้าไม่เจอกับตัวก็คงไม่มีวันเข้าใจ สวัสดีครับ